สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อวันนี้นะคะคือพิกมากับไมค์เนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยบอกว่าแบบบางทีก็ไม่ได้ยินนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่องว่าสัญญาณที่บอกว่าเราจะตั้งท้องนะคะมีอะไรบ้างที่ให้เราแบบสังเกตง่ายๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะของพิงค์นะคะคือสัญญาณที่มันจะบอกว่าเราเนี่ยค่ะเอ่อตั้งท้องนะคะโดยที่ว่าเรายังไม่ได้ตรวจครรภ์หรืออะไรอะนะคะคือของพิงค์เนี่ยอย่างแรกเลยนะคะก็คือแบบเป็นการแบบเจ็บหน้าอกนะคะเจ็บหน้าอกคัดหน้าอกนะก็จะมีอาการแบบว่าคือเหมือนเราเอ่อเจ็บตัวอ่า ป้านนมนะคะตัวหัวนมเราเนี่ยนะคะแล้วก็เราก็จะปวดนะคะแล้วก็ปวดทั้งเต้าเลยนะคะก็จะเหมือนแบบอาการแบบว่ายังไงเอ่ยคัดนะคะก็คือคัดเหมือนคล้ายๆกับเราหายใจไม่ออกอะค่ะก็จะเป็นอาการนั้นนะคะแล้วก็ตามมาแบบว่าอย่างที่สองนะคะคือของพิงเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเหนื่อยนะคะเหนื่อยง่ายอย่างที่สองนะคะคือเหนื่อยง่าย นะคะคือไม่ว่าเราจะเดินขึ้นบันไดลงบันไดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีความรู้สึกว่าเราเหนื่อยนะคะแล้วก็จะหอบง่ายอย่างแบบตอนเนี้ยเหมือนที่พิงพูดนะคะคือมันก็จะหอบไปหน่อยนึงเนาะก็จะมีอาการแบบนั้นนะคะแล้วก็แบบเราก็จะแบบว่าพูดติดขัดนิดนึงอะคือมันก็จะไม่เต็มที่นะคะเนื่องจากว่ามันอาจจะมีอาการแน่นอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะเป็นส่วนตรงนี้นะคะ อันนี้คือเป็นแบบว่าประสบการณ์ของพิงเนาะคือแบบมาจากอาการของพิงล้วนๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าเหมือนคุณแม่ท่านอื่นนะคะก็เดี๋ยวมาฟังเนาะก็2ข้อไปแล้วนะคะก็เป็นข้อที่3นะคะข้อที่3ของพิงเนี่ยก็จะมีแบบว่าเหมือนผะอืดผะอมนะคะผะอืดผะอมนี่คือ เหมือนคล้ายคลื่นไส้คนท้องอะค่ะแต่ว่าของเราเนี่ยเหมือนประมาณแบบวิงเวียนเฉยๆนะคะแล้วก็มีอาการแบบว่ามองคนเยอะๆไม่ได้บริเวณแบบคนเยอะๆเนี่ยก็จะแบบไม่อยากเข้าไปเลยอาทิเช่นเหมือนเราไปห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะไม่ค่อยอยากเข้าไปเนาะเพราะว่าแบบเห็นคนแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเวียนหัวแล้วอะค่ะแล้วก็จะต้องแบบพกยาดมหรือว่ายาหม่องยาหอมไปตลอดนะคะ ซึ่งของพิงอะก็จะเป็นแบบช่วงแรกๆเนาะคุณแม่บางคนนะคะอาจจะเป็นช่วงเดือนกลางๆไปแล้วเนาะแต่ว่าอย่างของพิงอะค่ะเป็นตอนช่วงแรกๆนะคะไม่ได้แพ้แต่ว่าอาจจะมีผะอืดผะอมวิงเวียนศีรษะนิดหน่อยเนาะต่อไปนะคะคืออาการที่เป็นเนี่ยคือปัสสาวะบ่อยอันเนี้ยคือชัดเจนมากนะคะคือแบบว่า เหมือนเราสังเกตได้ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ไปตรวจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะเป็นแบบเดี๋ยวก็ปวดฉี่แล้วเดี๋ยวก็ปวดฉี่นะคะก็เหมือนมันฉี่บ่อยอะค่ะแล้วก็ไม่เยอะนะเวลาเราฉี่นะคะมันก็จะไม่เยอะแต่ว่าคือเราจะปวดบ่อยมากแล้วก็เหมือนทำอะไรอย่างเงี้ยคือจะพะวงแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะแบบว่าปวดฉี่นะเราต้องไปฉี่ก่อนหรือเราจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีความกังวลและส่วนตรงนี้ซึ่งมันไม่ได้เยอะนะแต่ว่าคือมันจะแบบบ่อยมากถี่มากนะคะก็คืออยากให้อ่าลองดูกันก่อนว่าเราอะปวดส่วนตรงไหนแต่ของพิงอะก็คือมันจะปวดบ่อยๆนะประมาณแบบถ้าทุกสิบนาทีอะค่ะคือมันจะปวดนะคะเนาะแล้วก็อาการต่อมาค่ะของพิงมันก็จะเป็นแบบอาการปวดหลัง ก็จะปวดหลังนะคะอย่างที่คลิปถัดคลิปก่อนหน้านี้พิงจะบอกแล้วว่าพิงมีอาการปวดหลังนะคะก็คือมันจะปวดร้าวปวดแบบแสบๆอะค่ะแต่ว่าก็คือปวดไม่ได้เยอะมากนะคะแต่มันก็จะปวดหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะปวดตอนนี้ก็ยังปวดอยู่นะคะก็ยังปวดอยู่แต่ไม่มากนะคะมันจะเป็นหายๆอะค่ะมันจะมาแบบนั้นเนาะแล้วก็อ่าอาการต่อไปนะคะก็คือแบบมันจะมีความรู้สึกแบบ อยากกินอาหารเยอะแล้วก็มีการเบื่ออาหารด้วยนะคะคือ2 อย่างเนี้ยของพิงนะคะมันจะมีแบบอยากอยากกินอะ
คืออยากกินตลอดเวลานะคะอยากกินนู่นอยากกินนี่อยากกินนั่นเห็นแล้วก็อยากซื้อแต่พอเวลาซื้อมาเนี่ยมันก็กินไม่หมดนะคะแต่ว่ามีอาการเบื่ออาหารด้วยนะคะเบื่ออาหารร่วมด้วยคือถ้าเราไปเห็นสิ่งของที่เราไม่อยากกินหรือเป็นแบบจำเจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไม่อยากกินทันทีเลยกลายเป็นน้ำหนักลดเร็วนะคะก็ตรงนี้ก็คือไม่ค่อยดีแต่ว่าเพียงจะพยายามกินให้ได้เยอะที่สุดคือไม่ได้เยอะแบบหมายความว่าปริมาณเยอะนะคะแต่ว่ากินให้ได้แบบคุ้มค่าที่สุดอย่างอันที่เช่นเราอยากกินส้มตำอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้แบบว่ากินส้มตำทุกวันอะไรอย่างเงี้ยคือเราอาจจะกินเป็นบางมื้อแล้วก็แถมข้าวไปด้วยอะไรอย่างงี้นะคะแต่พิงก็จะไปลดพวกของอาหารที่เลี่ยนอาหารที่พิงเลี่ยนเนี่ยคืออาหารที่มีแบบว่าพวกกะทินะคะแล้วก็แบบพวกแบบอะไรอะต้มจืดที่มันไม่ค่อยร้อนนะคะมันจะแบบรู้สึกว่าแบบไขมันขึ้นนะคะไข่น้ำมันเนาะมันจะขึ้นมาตลอดเวลาแล้วพอเห็นแล้วมันแบบผะอืดผะอมเนาะกินก็กินไม่ได้นะคะก็คือตรงนั้นนะก็คือจะเลี่ยนไปนะคะแล้วก็พยายามแบบรักษาสมดุลของร่างกายด้วยอย่าทำให้ตัวเองนะแบบหิวบ่อยนะคะก็คือพยายามกินนะคะแบ่งเป็นมื้อนะคะเป็นมื้อแบบย่อยๆเนาะก็คือข้าวหลักเราก็กินตามหลักอะละค่ะแต่ว่าคือระหว่างวันอะระหว่างวันเราก็ต้องมีกินด้วยนะคะเพราะว่าไม่งั้นอะเราจะไม่มีสารอาหารส่งไปถึงตัวเล็กนะคะในท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพิงก็จะกินแบบนี้เนาะอันนี้คือเป็นสาเหตุนะคะที่ว่าเราจะหิวบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะรู้ตัวนะคะแล้วก็กินนะถึงเราไม่รู้ว่าท้องแล้วเราก็กินเพราะว่าเราหิวใช่ไหมเอ่ยอันต่อมานะคะของพิงค์มันจะมีอาการแบบว่าท้องผูกนะคะอาจจะมีแบบท้องผูกอะค่ะแบบว่าบางทีเนี่ยเราถ่ายไม่เป็นเวลาหรือว่าแบบว่าถ่ายแบบยังไงอะคือเหมือนแบบบางทีท้องก็ไม่ผูกบางทีแบบมันก็บอกไม่ถูกนะบางทีพิงค์แบบไม่ค่อยถ่ายท้องเลยนะคะแต่บางทีก็แบบว่าเอ้ยท้องอาจจะเสียบ้างอันนี้ก็คือมันจะเป็นแล้วแต่ลักษณะของอาการของคุณแม่นะคะแต่ละท่านเนาะมันก็จะมีอาการส่วนตรงนี้ร่วมด้วยนะคะแล้วก็จะมีอารมณ์แบบผันผวนหน่อยๆแต่ว่าของพิงไม่ค่อยเยอะค่ะเพราะว่าปกติแล้วคืออย่างเหมือนแฟนพิงเนี่ยอารมณ์เขาจะดีใช่ไหมก็จะแบบไม่ค่อยมีอารมณ์ที่โกรธกันนะคะเลยไม่รู้ว่าอารมณ์เหวี่ยงมันเป็นยังไงเนาะคืออาจจะแบบเหมือนปกติพิงเป็นมาก็ไม่ได้อารมณ์เหวี่ยงอะไรนะคะก็จะเป็นอารมณ์ดีอยู่ตลอดเนาะก็จะไม่มีส่วนตรงนั้นนะคะแต่ว่าอาจจะมีแบบผันผวนบ้างนิดหน่อยนะคะแบบว่าแบบอึดอัดรำคาญใส่กางเกงแบบอึดอัดหรือว่าใส่เสื้อแบบตัวนี้ไม่ชอบอันเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีอาการรำคาญนะคะแล้วก็แบบเอ่อเหมือนอาการต่อมาเนี่ยของพิงอะจะเป็นอยู่อย่างหนึ่งคือจมูกเร็วมากนะคะจมูกไวได้กลิ่นไวนะคะก็คือยังเหมือนแบบเขาทำกับข้าวอะคือไกลมากนะแต่พิงก็แบบได้กลิ่นก็จะถามเพื่อนว่าอันเนี้ยเขาทำอะไรหรือว่าอันเนี้ยมันเป็นกลิ่นอะไรใครทำอะไรอะคือพิงรับรู้กลิ่นก่อนคนอื่นเลยนะก็คือแบบช่วงนั้นก็คือรู้แล้วนะคะก็คือถามเพื่อนแล้วว่าได้กลิ่นไหมเพื่อนบอกว่าไม่ได้กลิ่นนะคะก็คืออาการแบบเรารู้แล้วแหละว่าเราต้องเป็นอะไรแน่เลยนะคะก็คือมันจะเป็นแบบนั้นเนาะแล้วก็เอ่ออย่างต่อมาเนี่ยก็คือเอ่อของพิงค์มันจะเป็นอาการแบบสุดท้ายเนาะก็คืออ่าเหมือนเมนเรานี่แหละมันจะมาแบบขาดช่วงหน่อยนึงแต่ว่าของพิงค์มันจะมาขาดช่วงบ่อยๆอยู่แล้วนะคะแต่ว่าของพิงค์เนี่ยคือมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันผิดปกตินะคะอย่างอาทิเช่นแบบเฮ้ยมันต้องมาแบบว่าขาดช่วงแบบ3วันอะไรอย่างงี้ปกติขาดช่วงใช่ไหมแต่ว่าคือตอนเนี้ยคือแบบขาดช่วงแบบ5วัน6วันอะไรอย่างเงี้ยคือตรงนี้ก็คือถ้าปกติแล้วเราไม่รู้สึกอย่างอื่นตามที่พิงยกตัวอย่างมานะว่าพิงแบบมีอาการนะคะก็แนะนำว่าถ้ามันขาดช่วงขนาดเนี้ยก็คือเราตรวจได้นะคะเราตรวจได้เลยคืออาการพวกนี้มันเป็นอาการที่บางคนสมมุติสันนิษฐานก็ได้นะคืออยากมีน้องใช่ไหมคะก็อาจจะสันนิษฐานก็ได้ว่าเรามีอาการแบบนี้นะคะคือมันไม่แปลกนะที่เราจะเข้าข้างตัวเราเองเพราะว่าเราอยากมีน้องถูกไหมคะแต่ว่าคือเราต้องดูตัวเราเองด้วยว่าเราเป็นจริงไหมเราอะไรจริงไหมแต่ถ้าสมมติว่าอย่างเหมือนข้อสุดท้ายที่พิงยกตัวอย่างมาคือประจำเดือนขาดใช่ไหมคะเรามี
มีสิทธิ์นะคะมีสิทธิ์ลุ้นตรงนี้เนาะก็อยากให้ลองเช็คกันดูนะคะว่าอาการของตัวเองเนี่ยเป็นแบบไหนส่วนอาการที่พิงยกตัวอย่างมาพิงก็เป็นแบบนี้นะคะลองดูว่าคุณแม่ท่านไหนเนี่ยก็จะเหมือนพิงบ้างหรือเปล่านะคะบางคนอาจจะเหมือนเลยหรือว่าบางคนอาจจะแบบต่างจากนี้เนาะบางคนอาจจะมีเลือดไหลหรือว่าแบบหน้ามืดเป็นลมนะคะแต่ว่าแบบของพิงก็ไม่เป็นเนาะก็บางคนก็อยากกินแบบพวก มันจะมีบ้างนะคะที่ว่าอยากกินของเปรี้ยวของหวานน้ำหวานน้ำเย็นน้ำอะไรอย่างงี้นะคะมันก็จะมีอยู่แล้วนะคะพวกนี้เนาะเพราะว่าแบบมันมีอาการแบบว่าเปลี่ยนแปลงนะคะทางฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีเปลี่ยนแปลงบ้างเป็นธรรมดานะคะลองให้คุณแม่สังเกตดูนะคะว่าเรามีอาการแบบนี้หรือเปล่านะคะถ้ามีอาการแบบนี้แล้วลองสังเกตดูนิดหนึ่งแล้วก็ถ้าประจำเดือนเนี่ยขาดเนี่ยก็คือแบบลองซื้อที่ตรวจมาตรวจดูนะคะเผื่อบางทีก็คือจะมีความโชคดีเกิดขึ้นนะคะอาจจะมีน้องเร็วขึ้นเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ